วันนี้หมอจะเล่าเกี่ยวกับหมวดอาหารแลกเปลี่ยนที่ผู้ป่วยไตควรจะรู้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะสำหรับการจะปรุงอาหารในผู้ป่วยไตเรื้อรังค่ะว่าทานอาหารยังไงไตถึงจะดีนะคะข้อแรกค่ะอาหารที่เหมาะสมกับท่านเป็นอย่างไรนะคะข้อต่อไปก็คือปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับท่านค่ะเป็นเท่าไหร่ยังมีอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญที่วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังก็คือหัวข้อเกี่ยวกับหมวดอาหารแลกเปลี่ยนนะคะอาหารแลกเปลี่ยนก็หมายถึงว่าข้าว1 จานข้าว1 ทัพพีจะไปแลกเป็นก๋วยเตี๋ยวได้เท่าไหร่หรือว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่อยากทานไข่ขาวนะคะจะไปเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาจะไปเปลี่ยนได้เท่าไหร่เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะโดยข้อแรกที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะก็คือหน่วยต่างๆของสิ่งที่เราจะนำมาตักอาหารนะคะอันแรกก็คือ1 ทัพพีจะเท่ากับ4 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนโต๊ะก็จะเท่ากับ3 ช้อนชา1 ทัพพีก็ประมาณ55 กรัมนะคะถ้าเกิดใครที่ต้องการจะคิดละเอียดนะคะว่าเราตักข้าวมา1 ทัพพีเนี่ยทัพพีของเราจะเท่ากับทัพพีที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดต้องการความละเอียดก็สามารถจะใช้ตาช่างได้นะคะข้าว1 ทัพพีก๋วยเตี๋ยว1 ทัพพีนะคะก็คือประมาณ55 กรัมค่ะต่อไปนะคะ1 ช้อนโต๊ะหรือว่า1 ช้อนกินข้าวอันนี้ความหมายเดียวกันนะคะก็คือ15 กรัม1 ช้อนชาหรือ1 ช้อนกาแฟค่ะอันนี้เหมือนกันนะคะก็คือ5 กรัมค่ะในวันนี้จะพูดกันทั้งหมด7 กลุ่มอาหาร7 หมวดอาหารนะคะซึ่ง4 หมวดอาหารแรกค่ะจะเป็นหมวดอาหารที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบส่วน3 หมวดอาหารหลังค่ะก็จะไม่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบนะคะที่ต้องให้ความสำคัญกับโปรตีนก็เนื่องจากว่าคนไข้ไตค่ะจำเป็นจะต้องจำกัดหมวดอาหารโปรตีนนะคะโดยกลุ่มอาหารแรกที่หมอจะพูดถึงนะคะก็คือหมวดที่เป็นข้าวแป้งค่ะข้าวแป้ง1 ส่วนจะให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่นะคะคิดเป็นโปรตีน2 กรัมค่ะในหมวดอาหารนี้ก็จะมีเช่นนะคะ1 ทัพพีของข้าวสวยค่ะอันนี้ก็เน้นเป็นเส้นที่สุกแล้วนะคะข้าวสวยเส้นหมี่ขาวเส้นใหญ่บะหมี่แล้วก็ขนมจีนจับกลางนะคะตรงบะหมี่ที่เป็นหมี่เหลืองนะคะหรือว่าหมี่หยกอันนี้อาจจะต้องระวังนะคะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีไข่แดงเป็นส่วนประกอบนะคะซึ่งถ้าเกิดท่านใดค่ะที่มีคอเลสเตอรอลสูงหรือว่ามีฟอสฟอรัสสูงเป็นไตระยะท้ายนะคะบะหมี่ก็อาจจะจำเป็นจะต้องทานน้อยหน่อยหรือว่าเลี่ยงการทานไปนะคะอย่างอื่นที่เป็นกลุ่มอาหารแลกเปลี่ยนนะคะ1 ทัพพีก็อย่างเช่นพืชหัวนะคะเช่นมันเผือกฟักทองสุกแล้วก็ข้าวโพดก็คือข้าวโพดครึ่งฝักนะคะฟักทองต้องระวังในคนไข้ไตระยะท้ายเช่นระยะ 3B 4 5 ค่ะฟักทองมีโพแทสเซียมสูงนะคะแล้วก็ข้าวโพดค่ะก็เป็นเมล็ดธัญพืชนะคะต้องระวังเรื่องฟอสฟอรัสค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะเท่ากับแผ่นเกี๊ยว4 แผ่นนะคะข้าวต้ม2 ทัพพีข้าวเหนียวจะได้แค่ครึ่งทัพพีนะคะถ้าเกิดทานเป็นขนมปังค่ะข้าวสวย1 ทัพพีนะคะแลกขนมปังขนาดปกติได้1 แผ่นนะคะถ้าเกิดเป็นขนมปังกรอบค่ะก็จะได้2 แผ่นใหญ่นะคะขนมปังกรอบเล็กก็จะได้6 แผ่นนะคะที่ต้องระวังก็คือขนมปังสามารถทานได้นะคะแต่ว่าขนมปังใส่ผงฟูนะคะโซเดียมไบคาร์บอเนตดังนั้นขนมปังจะได้โซเดียมมากนะคะดังนั้นจะเห็นว่าที่หมอระบายสีเขียวไว้ค่ะอันนี้ก็เป็นหมวดอาหารในกลุ่มข้าวแป้งค่ะที่ก็ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ทานได้นะคะจะมีโซเดียมน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเลือกทานขนมปังก็ต้องรู้ว่าโซเดียมก็จะได้เยอะกว่ากันหลายเท่านะคะในหมวดข้าวแป้งค่ะจะต้องระวังในกลุ่มที่เป็นข้าวซ้อมมือข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะกลุ่มนี้ในคนไข้ไตระยะท้ายระยะ 3B 4 5 อาจจะต้องเลี่ยงนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของเนื้อสัตว์ค่ะเนื้อสัตว์1 ส่วนนะคะเท่ากับ2 ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ไม่ใช่1 ช้อนโต๊ะนะคะเนื้อสัตว์1 ส่วนเท่ากับ2 ช้อนโต๊ะค่ะจะให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่นะคะคิดเป็นโปรตีน7 กรัมค่ะอันนี้หมออยากให้แยกเป็นอย่างนี้นะคะโดยทั่วไปค่ะเวลาเราคำนวณ
พลังงานของกลุ่มโปรตีนนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะคะเบื้องต้นเราก็ใช้พลังงานประมาณ70กิโลแคลอรี่นะคะอย่างไรก็ตามที่จริงแล้วในสัดส่วนของเนื้อสัตว์แต่ละอย่างอะค่ะโดยส่วนใหญ่ก็คือโปรตีนจะมีปริมาณเท่ากันนะคะก็คือ1ส่วนให้โปรตีน7กรัมแต่ว่าพลังงานที่จริงแล้วจะไม่เท่ากันนะคะก็ขึ้นกับว่าโปรตีนที่เราเลือกทานค่ะมีไขมันอยู่ในระดับไหนนะคะถ้าเกิดจะแยกในรายละเอียดค่ะอันนี้หมอรวบรวมแล้วก็แยกรายละเอียดมาให้เลยนะคะตามนี้เลยค่ะท่านใดที่ต้องการทานโปรตีนที่คุณภาพนะคะไขมันต่ำก็เลือกทานตามสีเขียวนี้เลยนะคะก็คือ1ส่วนค่ะจะให้พลังงานแค่35กิโลแคลอรี่นะคะอันนี้ก็อย่างเช่นเนื้อสัตว์สุก2ช้อนโต๊ะนะคะเช่นเนื้อปลาอกไก่ปูนะคะอันนี้ก็จะเทียบเท่ากับปลาทูตัวเล็ก1ตัวไข่ขาว2ฟองนะคะไข่ขาวจะได้2ฟองนะคะแล้วก็กุ้งประมาณ 3-5 ตัวค่ะถ้าเกิดไขมันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็อย่างเช่นเนื้อสัตว์สุก2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะอย่างเช่นเนื้อสัตว์ที่เริ่มมีติดมันเล็กน้อยนะคะเนื้อหมูสันในค่ะไก่ในส่วนที่อาจจะเป็นอกที่มีติดมันเล็กน้อยนะคะสะโพกน่องนะคะที่ไม่ติดหนังค่ะปลาแซลมอนนะคะถัดมานิดนึงนะคะก็เช่นไขมันปานกลางนะคะกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นเนื้อสัตว์สุก2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะเช่นเนื้อหมูตรงซี่โครงหมูนะคะยังไม่ติดมันนะคะส่วนที่เป็นเต้าหู้แข็งค่ะได้ครึ่งแผ่นเต้าหู้ขาวอ่อนค่ะได้2/3 หลอดน้ำเต้าหู้ไม่เติมน้ำตาลนะคะ240มิลลิลิตรแล้วก็ถ้าเป็นไข่ทั้งฟองไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่อันนี้จะได้1ฟองนะคะความแตกต่างกันนิดนึงนะคะถ้าเกิดเป็นไข่ขาวค่ะจะได้2ฟองนะคะแล้วก็เป็นโปรตีนคุณภาพดีนะคะไขมันต่ำแต่ถ้าเป็นไข่ทั้งฟองอันนี้ก็คือรวมไข่แดงด้วยก็จะได้แค่ฟองเดียวนะคะก็จะเพิ่มปริมาณไขมันมาค่ะส่วนโปรตีนที่ไม่แนะนำนะคะอันนี้หมอรวบรวมมาให้เฉยๆนะคะก็คือหมอจะระบายสีแดงเอาไว้นะคะอันนี้ไขมันสูงนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวกอาหารแปรรูปก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะคะก็จะอยู่ในพวกไส้กรอกหมูยอหมูติดมันนะคะไก่ติดหนังปลาที่มีไขมันสูงเช่นปลาสวายสมมุติว่าท่านใดบางวันที่เลือกทานอาหารหมวดนี้ค่ะก็สามารถที่จะใช้หมวดอาหารแลกเปลี่ยนแบบนี้แต่ท่านก็ควรจะรู้นะคะว่าเมนูหรือว่าอาหารกลุ่มนี้ค่ะก็เป็นเมนูอาหารที่เราก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้ทานกันเท่าไหร่เนื่องจากว่าอาหารแปรรูปก็มักจะมีเรื่องของโซเดียมที่สูงนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะมีฟอสฟอรัสที่สูงด้วยนะคะรวมทั้งยังมีไขมันสูงด้วยค่ะในอาหารกลุ่มนี้นะคะสิ่งที่จะต้องระวังก็คือฟอสฟอรัสนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของอาหารแปรรูปแล้วก็อาหารที่กินทั้งกระดูกนะคะเช่นปลาเล็กปลาน้อยแบบนี้นะคะแล้วก็รวมทั้งโซเดียมที่ต้องระวังนะคะเช่นอาหารหมักอาหารดองแล้วก็อาหารแปรรูปอย่างที่หมอเล่าไปค่ะอันนี้ก็เป็นหมวดอาหารกลุ่มที่2นะคะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มผักนะคะผักเนี่ยมองภายนอกเนี่ยเหมือนไม่รู้สึกว่าจะมีโปรตีนหรอแต่ว่าถ้าเกิดคิดละเอียดของคนไข้โรคไตผักต้องคิดโปรตีนด้วยนะคะโดยผัก1ส่วนค่ะจะให้พลังงาน25กิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็คิดเป็นโปรตีน1กรัมนะคะโดยจะมีรายละเอียดนิดนึงนะคะสำหรับเวลาเราไปดูตารางอาหารนะคะที่นักกำหนดอาหารค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะกำหนดมาว่าใน1วันค่ะจะทานได้3ส่วนนะคะโดย3ส่วนนั้นก็จะต้องแบ่งเป็นแต่ละมื้อนะคะเพราะว่าการที่ผักสุกแล้วกับผักสดเนี่ยค่ะจะมีความแตกต่างกันเป็นเท่าตัวเลยนะคะลองนึกถึงผักที่ยังไม่ได้ทำสุกนะคะอันนี้1ส่วนจะหมายถึง2ทัพพีนะคะพอมาทำสดแล้วค่ะจาก2ทัพพีนั้นจะหดลงนะคะผักสดก็จะเหลือผักสุกแค่1ทัพพีเท่านั้นนะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็น1ส่วนเท่ากันนะคะคิดเป็นพลังงาน25กิโลแคลอรี่ค่ะเป็นโปรตีน1กรัมข้อควรระวังสำหรับผักนะคะก็เน้นเป็นผักที่เป็นผักสดนะคะหลีกเลี่ยงผักที่เป็นผักแปรรูปผักดองผักกระป๋องค่ะก็เนื่องจากว่าใน1ส่วนที่เป็น1ทัพพีเท่ากันเลยนะคะจะเห็นในช่องโซเดียมนะคะจะให้ปริมาณโซเดียมสูงแตกต่างกันถึงประมาณ20เท่าเลยนะคะนอกจากนี้ในผักถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นไตระยะเริ่มต้นนะคะ1 2 3A ค่ะก็ท่านสามารถเลือกทานผักได้
ตามชอบใจนะคะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเมนูแล้วก็สลับผักกันไปนะคะไม่แนะนำให้ทานชอบผักไหนก็ทานผักเดิมๆอันนี้ไม่แนะนำนะคะแต่สำหรับท่านใดที่เริ่มเป็นไตระยะท้ายนะคะระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะ 5 ค่ะที่ไม่ว่าจะเป็น 5 ยังไม่ฟอกเลือด 5 ฟอกเลือดไตแล้วนะคะในกลุ่มนี้ท่านมักจะมีเกลือแร่โพแทสเซียมแนวโน้มสูงนะคะควรจะดูตามผลเลือดตัวเองนะคะก็ปรับผักให้เหมาะสมกับโพแทสเซียมของตัวเองซึ่งถ้าเกิดท่านมีโพแทสเซียมสูงค่ะก็ต้องไปเลือกผักในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะก็หลีกเลี่ยงผักที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มที่เป็นล้างไตช่องท้องนะคะส่วนใหญ่โพแทสเซียมของท่านจะค่อนต่ำนะคะอันนี้ต้องแล้วแต่นะคะผู้ป่วยล้างไตในช่องท้องค่ะบางท่านก็โพแทสเซียมค่อนต่ำบางท่านปกติบางท่านสูงนะคะอันนี้ก็เลือกขึ้นกับสถานการณ์ผลเลือดโพแทสเซียมของท่านนะคะกลุ่มต่อไปคือกลุ่มผลไม้นะคะอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ดูภายนอกอาจจะไม่ทราบเลยนะคะว่ามีโปรตีนในกลุ่มนี้ค่ะผลไม้1ส่วนนะคะถ้าเกิดคิดเบื้องต้นก็คร่าวๆก็คือให้พลังงานประมาณ 60-70 กิโลแคลอรี่นะคะให้โปรตีน 0.5 กรัมต่อ1ส่วนค่ะโดยส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยทานเป็นผลไม้สดนะคะผลไม้สด1ส่วนค่ะจะให้พลังงาน70กิโลแคลอรี่โปรตีน 0.5 กรัมซึ่งจะมีโซเดียมค่ะแค่ประมาณ2มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเลือกทานเป็นผลไม้แปรรูปหรือผลไม้กระป๋องอันนี้หมอระบายสีแดงไว้ให้นะคะเนื่องจากว่าก็จะได้พลังงานเยอะมากเลยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีโซเดียมค่ะโหลดเยอะมากดังนั้นในกลุ่มที่เป็นผลไม้แปรรูปผลไม้กระป๋องก็มักจะไม่แนะนำกันการที่จะดูว่า1ส่วนเท่าไหร่อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะต้องขึ้นกับว่าผลไม้อันนั้นนะคะเขาเป็นผลเล็กผลใหญ่หรือว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะแบ่งเป็นตัดเป็นชิ้นๆพอคำนะคะอันนี้หมอก็เลยแบ่งมาให้ดูตามนี้เราจำเป็นจะต้องดูในกลุ่มของผลไม้เหมือนผักเลยนะคะก็คือดูว่าสถานการณ์โพแทสเซียมของท่านเป็นอย่างไรนะคะถ้าท่านเป็นไตในกลุ่มระยะแรกๆนะคะก็คือกลุ่มระยะ1 2 3A ค่ะส่วนใหญ่ท่านก็สามารถทานผลไม้ได้ทั้งหมดนะคะก็เพียงแต่สลับผลไม้กันไปมาไม่ทานซ้ำๆกันนานๆนะคะแต่ถ้าเกิดท่านเริ่มเป็น 3B 4 หรือว่า5ทั้งยังไม่ฟอกเลือดแล้วก็ฟอกเลือดก็เช่นกันนะคะก็ควรจะไปเลือกผลไม้ในกลุ่มที่เป็นโพแทสเซียมต่ำก็จะดีกว่านะคะยกเว้นโพแทสเซียมของท่านค่อนต่ำก็สามารถที่จะเลือกผลไม้ในกลุ่มโพแทสเซียมสูงได้นะคะโดยผลไม้ในกลุ่มที่เป็นหั่นชิ้นนะคะก็แนะนำ 6-8 ชิ้นคำอันนี้ก็จะเป็น1ส่วนนะคะก็ถ้าเป็นโพแทสเซียมต่ำหรือว่าค่อนข้างต่ำก็อย่างเช่นแตงโมสับปะรดนะคะโพแทสเซียมสูงหรือค่อนสูงก็อย่างเช่นมะละกอสุกแคนตาลูปนะคะถัดมาถ้าเกิดเป็นผลไม้ชิ้นเล็กๆค่ะเป็นผลเล็กๆจิ๋วๆเลยนะคะก็ทานได้ 5-6 ผลนะคะเช่นลองกองลิ้นจี่องุ่นกลุ่มนี้โพแทสเซียมต่ำค่ะถ้าผลใหญ่มาอีกนิดนึงนะคะก็ทานได้ประมาณ 3-4 ผลเช่นทานเงาะมังคุดละมุดอันนี้ก็โพแทสเซียมต่ำนะคะถ้ามะปรางก็โพแทสเซียมสูงถัดมาเป็นผลไม้ที่เป็นผลใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะทานได้1ผลนะคะอันนี้ขนาดผลก็คือประมาณ1กำปั้นมือเช่นทานแอปเปิ้ลส้มเขียวหวานส้มเช้งผลเล็กอันนี้โพแทสเซียมต่ำนะคะกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กลุ่มนี้โพแทสเซียมสูงค่ะนอกจากนี้ถ้าผลใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะทานได้แค่ครึ่งผลนะคะก็จะถือว่าเป็น1ส่วนเช่นสาลี่อันนี้จะเป็นโพแทสเซียมต่ำนะคะแล้วก็กล้วยหอมมะม่วงแก้วมังกรผลกลางอันนี้จะอยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมสูงค่ะในกลุ่มผลไม้ก็จะมีผลไม้ที่จำเป็นจะต้องระวังก็คือในกลุ่มผลไม้ที่เขาค่อนข้างหวานอันนี้ในคนไข้เบาหวานก็จำเป็นจะต้องเลือกทานอีกนะคะกลุ่มที่5นะคะก็คือข้าวแป้งในส่วนที่เป็นกลุ่มข้าวแป้งปลอดโปรตีนนะคะข้าวแป้ง1ส่วนค่ะที่เป็นแป้งปลอดโปรตีนก็จะให้พลังงาน70กิโลแคลอรี่ก็จะเท่ากับข้าวแป้งส่วนที่ให้โปรตีนเลยนะคะแต่กลุ่มนี้ค่ะโปรตีน0 กรัมเลยนะคะ1ส่วนก็จะเท่ากับข้าวแป้งปลอดโปรตีน1ทัพพีนะคะอย่างเช่นวุ้นเส้นสุกก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้สาคูจะเห็นว่าในกลุ่มนี้ค่ะเวลาสุกแล้วเขาจะเป็นใสๆเป็นดิบนะคะยังไม่ได้ทำก็อย่างเช่นวุ้นเส้นครึ่งกำเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ก็คือ1แผ่นกลมนะคะและสาคูก็2ช้อนโต๊ะค่ะในกลุ่มนี้ข้อควรรู้ก็คือว่าในกลุ่มนี้ให้พลังงานนะคะดังนั้นบางท่านที่ถามหมอมาว่าถ้าเกิดว่าทานอาหารค่ะแล้วไม่อิ่มสามารถที่จะทานได้เรื่อยๆไม่จำกัดเลยหรือเปล่าก็ตอบเลยว่าไม่ใช่นะคะก็ทานเท่าที่พลังงานต่อวันควรจะได้รับค่ะกลุ่มต่อไปนะคะกลุ่มที่6ค่ะน้ำตาล1ส่วนนะคะให้พลังงาน20กิโลแคลอรี่ค่ะโปรตีน0กรัมนะคะไม่มีโปรตีนค่ะน้ำตาล1ส่วนเท่ากับ1ช้อนชาก็คือ5กรัมค่ะกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มไขมันนะคะไขมัน1ส่วนค่ะให้พลังงาน45กิโลแคลอรี่นะคะไม่มีโปรตีนค่ะอันนี้ตัวน้ำมันที่แนะนำนะคะก็แนะนำเป็นไขมันดีนะคะก็อย่างเช่นน้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันคาโนล่าน้ำมันถั่วลิสงแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะแต่ว่านี่หมอเล่าเพิ่มเติมนะคะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าท่านได้ไปทานอาหารที่มีไขมันแบบนี้นะคะก็จะได้รู้ว่าเท่ากับน้ำมันกี่ช้อนชากันแน่นะคะก็คือน้ำมัน1ช้อนชาค่ะจะเท่ากับครีมเทียม2ช้อนชานะคะเท่ากับกะทิ1ช้อนโต๊ะแล้วก็เท่ากับสลัดน้ำข้นค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่ถ้าเกิดคิดพลังงานมาแล้วนะคะท่านทานอาหารในหมวดที่นักโภชนาการเขาคิดมาให้แล้วค่ะแต่ปรากฏวันนั้นท่านไม่อิ่มนะคะหรือว่าต้องการพลังงานเพิ่มเติมค่ะอันนี้ก็จำเป็นจะต้องไปดูก่อนนะคะว่าท่านเป็นไตเรื้อรังแล้วเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นเบาหวานนะคะถ้าเกิดท่านไม่เป็นเบาหวานค่ะก็สามารถเลือกได้ทั้ง3กลุ่มนะคะเลือกได้ทั้งจะทานไขมันที่เป็นไขมันดีก็ได้นะคะจะทานแป้งปลอดโปรตีนก็ได้หรือว่าจะเลือกทานเป็นน้ำตาลก็ได้นะคะได้ทั้ง3กลุ่มแต่ถ้าเกิดท่านเป็นไตเรื้อรังที่เป็นเบาหวานค่ะอาจจะเหลือช้อยน้อยลงอาจจะเหลือทางเลือกน้อยลงนะคะโดยส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ทานเป็นไขมันดีนะคะส่วนแป้งปลอดโปรตีนเนี่ยก็ต้องไปเลือกในแป้งปลอดโปรตีนที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะส่วนน้ำตาลเนี่ยก็ถ้าเกิดในช่วงนั้นคุมน้ำตาลไม่ดีค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้เลี่ยงไปนะคะโดยผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรังแล้วเป็นเบาหวานถ้าเกิดพลังงานไม่เพียงพอจริงๆค่ะมีอาจารย์บางท่านนะคะก็แนะนำให้อาจจะตักเป็นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันที่เป็นน้ำมันดีเนี่ยค่ะทานเข้าไปเพิ่มเติมไปเลยนะคะก็คือสามารถทานแบบนี้ได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นหมวดอาหารทั้งหมด7กลุ่มอาหารนะคะที่หมอก็คิดว่าป่วยไตทุกคนควรจะเรียนรู้นะคะหลักๆที่หมอพยายามจะเน้นนะคะก็คือกลุ่มหมวดอาหาร4กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มข้าวแป้งโปรตีนผักและผลไม้กลุ่มนี้มีโปรตีนนะคะดังนั้นท่านต้องทานแบบจำกัดตามปริมาณโปรตีนของท่านที่สามารถที่จะทานได้นะคะถ้าเกิดไม่อิ่มต้องไปเลือกใน3หมวดหลังค่ะแล้วก็หลังจากวิดีโอนี้ไปนะคะท่านก็มีความรู้ครบหมดแล้วนะคะว่าท่านจะเลือกทานอาหารแบบไหนจะทานปริมาณเท่าไหร่แล้วก็มีหมวดอาหารที่หลากหลายนะคะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะท่านใดที่ต้องการแนะนำวิดีโอนะคะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ